สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้พามาชมปลูกเล่นในล้อยางค่ะปลูกในล้อยางแล้วนะคะเพื่อนๆเอามาลงล้อยางแล้วค่ะนี่ค่ะใส่ล้อยางละ3ต้นถ้าโตก็แน่นแน่ๆแล้วค่ะแต่ว่าเราปลูกแล้วก็เก็บกินไปเรื่อยๆคงไม่แน่นเท่าไหร่นะนี่ค่ะเพื่อนๆอีกไม่นานคงโตแน่ๆเลยเดี๋ยวก็พอกินนะคะเพื่อนๆดูที่เอาไปลงกระถางก็ใหญ่แล้วรุ่นเดียวกันนะคะเพื่อนๆรุ่นนี้อยู่แต่ในถุงนะคะเนี่ยค่ะปลูกเมื่อวานค่ะแล้ววันนี้เมื่อวานฝนตกชุ่มฉ่ำดีเลยครับเพื่อนๆเนี่ยค่ะได้ลงแบบเนี้ยโตไวค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะล้อยางละ3ต้นนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวงามๆแล้วอัปเดตให้ดูใหม่นะคะเพื่อนๆนี่ค่ะเพื่อนๆมีมะอึกด้วยค่ะงามมากเลยเพิ่งเอามาลงเหมือนกันเมื่อวานนี้ซื้อเม็ดซื้อลูกมาจากตลาดแล้วก็เอาเม็ดมาเพาะไว้ค่ะลูกใหญ่ค่ะเพื่อนๆเอามาใส่ส้มตำอร่อยค่ะเพื่อนๆมาอึเมื่อวานปลูกไม่ได้ถ่ายคลิปค่ะเพื่อนๆวันนี้เลยเอามาถ่ายให้ดูนี่ค่ะขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะอีกไม่กี่วันก็ได้กินแล้วค่ะเพื่อนๆเร็วมากเลยค่ะเพื่อนๆปลูกในกระถางก็ไม่กี่วันก็ได้เก็บใบกินแล้วค่ะเพื่อนๆปลูกในล้อยางนะคะเพื่อนๆไม่ต้องมีพื้นที่ก็ปลูกได้ค่ะนี่ค่ะประมาณนี้เลยค่ะ